านบ่ล่ะเรามีค่ารถชวนด้วยล่ะคืออย่างแรกรถมือ2,000ผมขึ้นกี่ร้อยพี่ไปไหนพี่ดูเท้าด้วยหลายรันแล้วตามกฎหมายที่แจ้งว่าข้างในอะไรก็เหลือ800การเรือมันใช่การเรือมันเราไปแรงมันหนีมาขามันปรับตัวเต้า
เ
นี่คือเฉลิมแล้วนี่ไปการคดีร้านนี้อะไร Thank you.